สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ของเรานะคะวันนี้เราก็จะมาทำการ Set up Bullet Journal สำหรับเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักที่หลายๆคนรอคอยกันเนาะส่วนเรานะคะจะสร้างธีมนี้เป็นการรักตัวเองหรือว่า Self Love นั่นเองค่ะส่วนสีที่เราจะใช้นะคะในการทำหน้าปกเราก็จะใช้เป็นสีน้ำก่อนค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะร่างโครงเป็นดินสอแล้วก็ลงสีนะคะซึ่งรูปทางซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นรูปลูกพีชค่ะซึ่งเราว่ามันคล้ายๆหัวใจน่ารักดีนะคะแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันคล้ายอย่างอื่นเนาะอีโมจิอะไรอย่างงี้นะคะพอเราลงสีเสร็จเรารู้สึกว่ามันอ่อนไปก็เลยขอเติมสีเข้มนิดนึงค่ะที่ขอบสำหรับเพื่อนๆที่รอวิดีโออาทิตย์ที่แล้วเราขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงเพราะว่าพอดีเราถ่ายเสร็จแล้วแหละมันเป็นเกี่ยวกับ Bullet Journal เหมือนกันนะคะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เกิดน็อกแล้วก็ทำให้เราไม่ได้ลงวิดีโอไปคราวนี้ก็เลยขอลงของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนเนาะแล้วก็อันนั้นจะไว้ลงอาทิตย์หน้าค่ะระหว่างที่เรารอสีแห้งนะคะเราก็มาทางขวามือกันตรงนี้เราก็จะทำเป็นหน้าปกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพื่อนๆชอบถามเราว่าเราไปเรียนวาดสีน้ำมาหรออะไรเงี้ยเราไม่ได้เรียนนะคะเราก็แบบหัดดูในอินเทอร์เน็ตและจริงๆถ้าคนที่วาดรูปเป็นก็จะรู้ว่ามันไม่ได้สวยเลยหรอกแต่ว่าการที่เราทำ Bullet Journal เราก็ได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ใช้มันนะคะซึ่งเราว่ามันก็เพลิดเพลินดีจริงๆเรากะจะไม่ได้วาดรูปเยอะด้วยแหละแต่ว่าพอมันเริ่มแล้วมันก็แบบรู้สึกเมามันนะคะก็เลยแบบทำต่อไปเรื่อยๆเนาะส่วนเพื่อนๆที่มีไอเดียสำหรับ Bullet Journal เดือนหน้าหรือว่าถ้าใครมีหน้า spread อะไรแนะนำนะคะก็เขียนไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะแล้วเราจะได้เอามาลองทำหลายๆแบบกันดูเนาะเอาละค่ะเมื่อเราเติมรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะปล่อยให้หน้านี้แห้งแล้วเราก็จะกลับไปเขียนข้อความที่ทางซ้ายมืออีกรอบค่ะพอกลับมานะคะซ้ายมือแห้งเรียบร้อยละเราก็จะใช้ปากกา brush pen ตัวนี้เป็นของ Tombow ค่ะ Fudenosuke มันจะมาเป็นหัวแข็งกับหัวนิ่มใช่ป่ะอันนี้เป็นแบบหัวแข็งก็จะทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ง่ายนะคะถ้าใครที่อยากลองหัด calligraphy ขอแนะนำปากกานี้เลยเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ข้างล่างค่ะข้อความที่เราเลือกมานะคะเขาบอกว่าให้เรารักตัวเองเหมือนกับที่เรามีตัวเราอยู่คนเดียวในโลกนี้นะคะคือถึงตัวเราจะไม่สมบูรณ์แบบไม่เพอร์เฟกต์เนาะแต่ว่าเราก็มีของเราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราจงรักตัวเองในแบบที่เราเป็นนะคะและถ้ามีตรงไหนที่เราอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ทำเพื่อตัวเองได้เลยกลับมาด้านนี้เราเขียนชื่อเดือนกุมภาพันธ์ด้วยปากกาอันเดิมค่ะแล้วเราก็จะมาเติมรายละเอียดที่ดอกไม้ต่างๆของเราด้วยปากกาไมครอนนะคะตอนนี้พอเราเติมเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าแบบก่อนเติมมันสวยกว่าเว้ยแต่ว่าช่างมันนะคะเอาละค่ะหน้าปกของเราก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะหน้านี้เราก็จะเป็นตารางเดือนนี้ของเราซึ่งช่องตรงนี้เรารู้สึกว่าเดือนนี้มันมีแค่28วันเราก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้นค่ะตรงนี้จะเป็น6x6เนาะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำตามนะคะแล้วก็สีที่เราใช้ก็เป็นสีโทนเดิมออกชมพูค่ะด้านบนเราก็จะใช้ปากกาตัวเล็กเนี่ยเขียนชื่อเดือนนะคะแล้วก็เรามีที่ว่างก็เลยวาดรูปเพิ่มนี่สำหรับเพื่อนๆที่ subscribe channel เรานะคะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเราเป็นครั้งแรกที่ทำ YouTube แล้วเราก็เพิ่งทำมาได้แค่เดือนกว่าๆเองแต่ว่ามีเพื่อนๆมาติดตามถึง50กว่าคนแล้วนะคะก็ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วเราสัญญาว่าเราจะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ทำวิดีโอดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยจะต้องมีแหละอาทิตย์ละครั้งเนาะอันนี้เราเริ่มเขียนวันที่นะคะก็จะเริ่มเป็นวันจันทร์ก่อนเหมือนเดิมอันนี้เราชอบสไตล์แบบนี้แล้วก็ถ้าบางคนชอบให้มันเป็นวันอาทิตย์ก่อนก็ไม่ว่ากันค่ะดัดแปลงเอาได้ตามใจชอบเลยสีที่เราใช้ทำกรอบนะคะคราวนี้เราเลือกเป็นสีเทาเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นสีออกซอฟๆนิดนึงให้เข้ากับความหวานแหววของธีมเรานะคะตรงนี้เรามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อเราอยากจะลงสีเทาให้มันเป็นเงาแต่ว่าปรากฏว่ามันเข้มเกินไปนะคะก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นค่ะตอนแรกเราว่าจะแก้ใหม่นะแต่ว่าช่างมันอย่างนี้ก็ดูแบบอาร์ติสต์ดีนะคะข้างขวามือเราก็จะมีที่เราไว้เขียนเหตุการณ์ต่างๆในเดือนนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็มีที่จดโน้ตเพิ่มข้างล่างนะคะและด้านซ้ายมือเนี่ยเรามีที่ว่างข้างล่างเหลือเนาะเราก็จะทำการวาดรูปเพิ่มอีกนิดนึงค่ะแล้วก็เราก็จะเขียนข้อความเอาไว้เตือนตัวเองอีกนิดนึงว่าอย่าลืมรักตัวเองนะ
ที่เราต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าจริงๆตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ชอบลืมแล้วเราก็ชอบแบบตำหนิตัวเองมากเกินไปจนคนที่อยู่รอบๆข้างเราเพื่อนๆเราเขาก็แบบทำไมแกจะต้องแบบเครียดขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะคือมันเป็นวิธีที่เราโตมาได้แหละแต่ว่าพอเรามองย้อนกลับมาดูแล้วสิ่งที่เราทำอยู่มันก็ถือว่าดีกว่าคนอื่นๆหลายๆคนเลยแล้วเราก็ต้องขอบคุณตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะไม่ลืมกันแล้วก็เอาไปใช้ได้บ้างนะคะและแล้วตารางเดือนนี้ของเราก็หน้าตาแบบนี้นะคะหน้าถัดไปเราก็จะมาสร้าง habit tracker กันเดือนที่แล้วจำได้ไหมว่าเราทำเป็นแบบแยกเป็นช่องๆเนาะโดยใช้ตัวปั๊มแล้วก็เรากะว่าจะระบายสีไปในแต่ละอันแยกกันใช่ปะปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะคะในชีวิตจริงคือแบบเราขี้เกียจระบายมากก็เลยแบบช่างมันอันนี้ก็เลยกลับมาสู่สภาพแบบง่ายๆเหมือนเดิมก็คือเราจะเอาทุกนิสัยที่เราอยากทำเนี่ยมาเขียนในตารางเดียวกันแล้วเราก็ค่อยกากบาทออกไปในช่องนั้นนะคะดูซิว่าจะทำให้เราได้ใช้ตารางนี้ได้จริงมากขึ้นหรือไม่ด้านบนค่ะเราขอลงสีเทาเป็นที่เขียนวันที่ส่วนด้านล่างนั้นจะเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสิ่งที่เราอยากจะปรับให้เป็นนิสัยเดือนนี้ก็จะมีเรื่องการตื่นเช้าเหมือนเดิมค่ะส่วนข้อ2 tidy up ก็คือเป็นเรื่องการจัดเก็บบ้านนะคะข้อ3ก็จะเป็นการงดดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆโดยเฉพาะไวน์ข้อ4ก็คือจะเป็นการไม่จ่ายสตังค์ค่ะดูสิว่าจะทำได้ไหมส่วนข้อ5นี้ยากสุดๆอันนี้คือการห้ามบ่นนะคะข้อต่อไปก็จะเป็นการนั่งสมาธิแล้วก็การออกกำลังกายค่ะซึ่งที่เราพูดถึงการเก็บกวาดบ้านคือเมื่อวานนี้มีน้องมาช่วยที่บ้านแล้วเราก็ทำการแบบเก็บของทั้งหมดเลยค่ะเนื่องจากเราดูโชว์ Tidy Up by Marie Kondo ถ้าใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อนางนะคะก็ไปดูใน Netflix ได้หรือว่าไปหาหนังสือมาอ่านได้เลยคือเราเก็บจนแบบเก็บเยอะมากๆก็เลยไม่อยากให้บ้านกลับมารกอีกแล้วนะคะคราวนี้เราก็เลยจะพยายามคอยเก็บเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยให้มันอยู่ในสภาพดีตลอดไปนะคะและหลังจากที่เราเก็บบ้านเสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบการทำงานหรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเรามันดีขึ้นนะคะก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปลองเก็บบ้านกันถ้าใครอยากดูวิดีโอก็บอกไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะเราถ่ายเอาไว้เดี๋ยวแค่เอามาตัดต่อแล้วก็มาลงให้เพื่อนๆดูได้เลยด้านขวามือนะคะตรงนี้เราจะเขียนข้อความกระตุ้นขวัญกำลังใจของเราซึ่งโดยข้อความนี้ได้มาจากจิมโรนนะคะเขาบอกว่า motivation ก็คือการกระตือรือร้นของเรามันทำให้เราเริ่มต้นในลงมือทำในสิ่งต่างๆใช่ปะแต่ว่า habit หรือว่านิสัยของเราเนี่ยแหละทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ตลอดไปนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จริงว่าถ้าเราสร้างอะไรให้เป็นนิสัยแล้วสิ่งนั้นก็จะติดตัวเราไปตลอดค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างนิสัยที่ดีกันเราก็จะได้มีประสิทธิภาพในการทำงานในแต่ละวันมากขึ้นนะคะส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดให้เพื่อนๆได้ลองทำกันอันนี้ก็บอกว่า3สิ่งที่เรารักสำหรับตัวเรามีอะไรบ้างอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาภายนอกนะคะอย่างเช่นฉันจมูกโด่งฉันหน้าเรียวก็เขียนลงไปนะคะส่วนบางคนชอบที่นิสัยใจคอหรือจิตใจอะไรของตัวเองก็เขียนไปได้เลยอย่างเช่นฉันเป็นคนขยันหรือว่าฉันเป็นคนมุ่งมั่นก็ลองเขียนดูนะคะว่าตัวเองมีสิ่งที่เราชอบกี่อย่างถ้ามีมากกว่า3ข้อก็เขียนไปเยอะๆได้เลยนะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น self love challenge ก็คือเดือนนี้เราจะพยายามรักตัวเองให้มากเป็นพิเศษนิดนึงค่ะข้อแรกนะคะลองแช่อ่างอาบน้ำขัดผิวประทินผิวมาร์คหน้ามาร์คผมดูซิว่ามันจะทำให้เรารู้สึกยังไงนะคะข้อ2ก็ลองเล่นโยคะหรือว่าไปนวดก็ได้ค่ะเพื่อผ่อนคลายแล้วก็แก้ไขแบบปัญหาการปวดนู่นปวดนี่นะคะข้อถัดมาลองลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมสวยๆแล้วก็ใส่ชุดที่เราชอบออกไปเที่ยวดูว่ามันจะทำให้เรารู้สึกยังไงนะคะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าข้อถัดมาค่ะลองตื่นเช้าขึ้นสักนิดนึงหรือว่าลองทำในวันหยุดก็ได้ทำอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็เอากระดาษมาเขียนสิ่งที่อยู่ในใจเราดูซิว่าเราจะรู้สึกยังไงค่ะส่วนข้อสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นหลายๆคนเลยคือเราชอบไปเล่นโซเชียลแล้วเราก็ไปตามคนที่เขาสวยๆดีๆแล้วเราก็รู้สึกแบบน้อยใจหรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเองนะคะลอง unfollow เขาดูแล้วดูซิว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเราเองหรือเปล่าค่ะและหน้านี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะส่วนตัวเราชอบหน้านี้มากๆเลยเอาละค่ะเราใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วนะคะหน้านี้เราก็จะเป็นการเขียนเกี่ยวกับการใช้จ่ายของเราเดือนที่แล้ว
เราสร้างหน้าไว้เหมือนกันแต่ว่ามันแบบพอถึงเวลาครึ่งเดือนแล้วกระดาษมันหมดนะคะเพราะว่าเราใช้ตังค์เยอะมากคราวนี้ก็เลยจะพยายามลองใช้เงินให้น้อยลงดูแล้วก็ดูสิว่าที่จะเขียนพอไหมนะคะเราจะแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วก็เหมือนเดิมก็จะมีวันที่เราใช้เงินมีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้จ่ายของเราแล้วก็มีจำนวนเงินที่เราใช้ไปนะคะวิดีโอที่เราพูดถึงตอนแรกที่เราทำไว้อาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันจะเป็นการสร้าง bullet journal สำหรับการบริหารการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะถ้าใครที่สนใจอย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอยดูกันอาทิตย์หน้านะส่วนหน้านี้ก็มาถึงแล้วค่ะหน้าสุดท้ายค่ะอันนี้ก็จะเป็น weekly setup ของเราซึ่งอาทิตย์แรกของเดือนกุมภามันมีแค่3วันนะคะเราก็จะทำเริ่มที่ขวามือนี้เลยเราจะลองทำเป็นแบบเซตอัพแนวตั้งให้เพื่อนๆดูค่ะซึ่งอันนี้มันมีประโยชน์มากเลยเวลาที่เรามีนัดหมายมากๆหรือว่าเวลาที่เราต้องทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเรากลัวว่าจะลืมนะคะเราก็เขียนเป็นเวลาในนั้นเลยแล้วก็บล็อกมันเอาไว้อย่างเช่นเราตื่นประมาณ 6-7 โมงใช่ปะเราก็เริ่มที่ 7 โมงเช้าแล้วเราก็เขียนยาวไปจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะการเซตอัพแพลนเนอร์แบบนี้เราว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่มีนัดหมายเยอะๆคนที่จะต้องไปพบลูกค้าไปคุยงานหรือว่านักเรียนที่ต้องไปเรียนพิเศษหลายๆที่นะคะอันนี้แหละจะช่วยให้เราไม่ลืมแล้วก็ช่วยให้เราจัดตารางชีวิตได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะเอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันซิว่าแพลนเนอร์ของเราเดือนนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่ชมกันมาจนจบค่ะแล้วหวังว่าแพลนเนอร์นี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะคนที่ชอบเข้มงวดกับตัวเองมากๆนะคะถ้าใครมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองหรือให้กำลังใจตัวเองเขียนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ